วันนี้มาทำช็อกโกแลตมัฟฟินกันค่ะแต่ว่าสูตรนี้เราใช้บัตเตอร์มิลค์นะคะบัตเตอร์มิลค์ทำอย่างไรใครมีบัตเตอร์มิลค์ก็ใช้บัตเตอร์มิลค์เลยนะคะแต่ว่าถ้าใครไม่มีทำแบบนี้นมค่ะนมนะคะนมจืด1 ถ้วยตวงน้ำส้มสายชูค่ะใส่ไป1 ช้อนชา2 ช้อนชาก็ได้เดี๋ยวมันไม่เป็นคนทิ้งไว้แป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยวเขาจะเป็นริมๆนั่นแหละค่ะมีนาทำแบบนี้เหรอบัตเตอร์มิลค์คนอื่นทำยังไงไม่รู้วันนี้ขอทำเป็นมัฟฟินนะคะทำง่ายดีก่อนอื่นเราจะใช้ไข่ไก่1 ฟองขอเบอร์ 1นะแล้วก็ใช้บัตเตอร์มิลค์นะคะวันนี้หรือว่าใครจะใช้เป็นนมก็ได้บัตเตอร์มิลค์ทำยังไงเอานมเนี่ยนะคะอุณหภูมิห้องธรรมดามาใส่น้ำส้มสายชูนมเนี่ยนะคะ1 ถ้วยตวงใครไม่มีบัตเตอร์มิลค์ก็ใช้นมธรรมดาได้เห็นไหมว่าพอใส่น้ำส้มสายชูเสร็จแล้วมันจะแบบเป็นริมๆหน่อยเสร็จแล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันน้ำมันพืชนะคะครึ่งถ้วยตวงวันนี้ทำได้ทั้งหมด12 ถ้วยนะคะเกือบประมาณนั้นน้ำตาลทรายค่ะมีนาใช้แค่เศษ3/4 ถ้วยตวงเพราะว่าไม่กินหวานแต่ว่าถ้าใครชอบหวานหน่อยนะก็ใส่เป็น1 ถ้วยตวงได้เลยคนนะคะให้น้ำตาลละลายแล้วเราจะใส่แป้งค่ะแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ1 ถ้วยตวงครึ่งผงโกโก้เศษ1/4 ถ้วยตวงผงฟู1 ช้อนชาเกลือเล็กน้อยแล้วก็วานิลลาสาดทุกอย่างลงไปเลยค่ะเสร็จแล้วไม่มีอะไรยากใครชอบเค้กเนื้อแน่นๆนะคะเพิ่มในส่วนผสมของแป้งเค้กก็ได้หรือแป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ได้วันนี้ใช้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์อุ่นเตาอบแล้วนะที่ไฟ170 องศาไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมนี่นะคะเนื้อจะได้เป็นแบบนี้แต่ว่ามีนาอยากได้เนื้อที่มันแค่นี้แหละ ตามสูตรเขาวันนี้เป็นสูตรของฝรั่งเลยนะคราวนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาใส่ออปชั่นเสริมออปชั่นเสริมคืออะไรออปชั่นเสริมก็คือใส่ลูกเกดค่ะลูกเกดเอาไปแช่น้ำแล้วก็ไปซับให้แห้งหั่นครึ่งสักประมาณ1/4 ถ้วยตวงนะคะช็อกโกแลตวันนี้ใช้เป็นมิลค์นะครึ่งถ้วยตวงค่ะเหลือไว้เล็กน้อยเอาไว้โรยหน้าใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปสัก2 ช้อนโต๊ะใส่เพื่อคลุกค่ะแบบนี้ส่วนผสมก็จะได้ไม่นอนก้นเทค่ะใครจะใส่มากกว่านี้ก็ได้นะตะล่อมคนส่วนผสมให้เข้ากันจะเหลือเนื้อแป้งขาวๆก็ไม่มีปัญหาใครจะใส่ตัวมัฟเฟ่ใครจะใส่ตัวลูกเกดเยอะกว่านี้ก็ได้เช่นเดียวกันขอใส่แป้งลงไปเยอะกว่านี้หน่อยได้ไหมรู้สึกว่ามันเหลวเกินแป้งนะคะใช้2 ถ้วยตวงครึ่งกับอีก2 ช้อนโต๊ะนะมีนาคิดว่ามันเหลวเกินเสร็จแล้วค่ะเหลือเนื้อแป้งขาวๆไว้ก็ไม่เป็นไรเรียบร้อยเตรียมถาดมาใส่ไปเศษ3/4ของพิมพ์นะคะผมมีนาตักไป1 สกู๊ปตัวนี้นะถ้าเราพิมพ์คัพเค้กเราเนี่ยค่ะมันเล็กแล้วมีนาอบได้ทีละ6 ชิ้นใช่ไหมส่วนที่เหลือที่แป้งยังเหลือมีนาไปแช่ตู้เย็นก่อนนะรอค่ะอบที่ไฟ170 องศานะคะไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมกี่นาทีเดี๋ยวดูให้แค่นี้ยัดมาลงไปค่ะอยากได้ให้มันเป็นทรงสูงเสร็จเรียบร้อยนะคะเสร็จแล้วเราก็โรยตัวช็อกโกแลตชิพค่ะ โ
อบเลยค่ะไฟ170จ้าอบมาได้11ชิ้นค่ะอีก5ชิ้นอยู่ในเตาอบมาเดี๋ยวแกะให้ดูตัวนี้เป็นมัฟฟินนะคะแต่ว่าเนื้อเนี่ยมีนาจะทำให้เหมือนเนื้อคัพเค้กเพราะว่าอยากให้เขามีความฉ่ำไม่อยากให้เขามีความแห้งเห็นไหมเนี่ยเขาก็จะมีความฉ่ำในตัวค่ะพอเขาอุ่นๆนะใส่ภาชนะที่มีฝาปิดได้เลยแล้วเขาก็จะฉ่ำอยู่แบบนี้ดูเนื้อข้างในยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะคะกินคู่กับนมค่ะอร่อยมากหรือไม่กินคู่กับพวกเครื่องดื่มร้อนเครื่องดื่มเย็นนะส่วนมากเครื่องดื่มเย็นจะอร่อยกว่าเห็นไหมคะเนื้อเขาจะฉ่ำอร่อยจริงแล้วมันจะมีความฉ่ำของลูกเกดนะคะมีความฉ่ำของตัวช็อกโกแลตเป็นสูตรหวานน้อยของแท้ค่ะลองน้ำตาลแค่นี้แหละพอละไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ